สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนน้ำเช่งบ้านยางนะครับวันนี้เราก็มาเก็บงานที่เหลือครับสายยกครับมาแล้ววันนี้ลงงานบ่ายโมงนะครับวันนี้ลงบ่ายโมงต้นไม้ดูมันใช่มันจะชนเมื่อวานก็ขนลูกลังนะครับวันนี้ก็มาเก็บงานที่เหลือครับบอกว่าสายโยกครับเฮ้ยกินควันเลยช่วงนี้ก็พายุเข้านะครับรีบมาเก็บงานครับถ้าว่าช้าก็อาจจะหลายวันนะครับยิ่งแบบช่วงนี้พายุเข้าบ่อยนะครับช่วงนี้ก็ต้องเร่งงานให้จบครับมาแล้วครับชายน้อยรถแรงในทีมงานครับนี่ตัวจี๊ดในทีมงานแล้วครับเอ้ยแห้งๆเลยแห้งอีหลีไว้ใจใช้น้อยได้เลยครับนี่เดี๋ยวสิยกล้อโชว์นี่โอ้ยแห้งๆนะเว้ยเมื่อนี้คือแบบไม่ได้คนขับรถแห้งเลยวะสุดท้ายก็ยังเป็น MU49 นะครับกดดันด้วยผมที่ตรงนี้น่าจะเป็นการยกศาลาของชุมชนนะครับตรงนี้ก็บรรยากาศก็มืดครึ้มนะครับพายุเข้านะครับ
เอามาแล้วครับ อีก1 คัน วันนี้วิ่ง4 คันนะครับ วันนี้ก็10 ล้อ3 คันเหมือนเดิม วันนี้ก็6 ล้อ1 คันครับ6 ล้อเทในบ้านนะครับอันนี้ใช้เป็นเจ้าสมิโตโมนะครับ เป็นการขุดดินก็เป็นตัวเล็กนะครับ130นะครับคนขุดก็เป็นลูกชายของสายยกนะครับนี่อาจารย์เจก็รับบทขับ10 ล้อนะครับไม่เต็มแล้วพี่เจยังไม่ได้อันนั้นเลยหายเรามาต่อหายเห็นรถอยู่บ้างได้เบื่อดับเลยแล้วมันลุกไอ้เกียร์เกียร์โอ้ครับก็ไปกลับน่าจะโลกว่าๆนะครับมองเห็นไกลๆแล้วล่ะครับสายยกขึ้นมาครับนี่รถปั๊มเป็นมาแล้วครับสายยกโอ้ลูกๆโบกรถดับแม่นอะไรได้ดับแม่นบ้านร้อยย่างสายยกมาแล้วครับนี่เลยว้าวชนต้นใหม่ก่อนเด้อ เออ
ไปโอ้ฝุ่นครับโอ้ต้นไม้ต้นไม้น่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับโอ้แห้งเลยมันนี่